สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขูสุคนมื้อนี้ก็พบพ่อก็เตือนใจชาแนลเช่นเก้าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยแต่ว่ามื้อนี้เฮาจะพาเพื่อนๆเขามาชมสวนเขาเอิ้นสวนใดบ่ฮึ เพราะว่าต้นหมากม่วงของเฮากับต้นมะพร้าวก็ปลูกปนกันเนาะค่ะแต่ว่าหมากพร้าวของเฮายังบ่ได้กินหน่วยนะคะต้นหมากม่วงของเฮานี่ได้กินแต่ปลูกปีแรกๆพุ่นค่ะมีทั้งหมดอยู่หมากม่วงนี่มีทั้งหมดอยู่3สายพันธุ์พันธุ์ที่แรกก็จะเป็นโชคอนันต์แล้วก็จะเป็นน้ำดอกไม้สีทองแล้วก็แก้วขมิ้นแต่ว่าแก้วขมิ้นของเฮานี่ก็จะปลูกหลายแน่เนาะค่ะรวมแล้วก็จะประมาณเกือบ10ต้นอยู่เนาะค่ะ10กว่าผลบ่จักแต่ว่าก็ให้ผลผลิตของเฮาได้3ปีแล้วล่ะค่ะปลูกไว้ก็พอได้กินได้อยากอยู่เนาะค่ะก็พาเพื่อนๆเฮาชมว่าหมากม่วงของเฮาจะดกบ่ดกส่ำใดบัดติรับชมรับฟังเสียงพิณมวนๆไปนำกันจ้า
อบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆเตือนใจกะจะอัปเดตให้เพื่อนๆชมอีกตอนที่หมากม่วงหน่วยใหญ่พอกินสมใส่เห็ดน้ำปลาหวานเนาะค่ะตอนนี้ก็ยังมองบ่เห็นปานใดเพราะว่าหมากม่วงกับหน่วยน้อยๆแล้วก็เป็นสีเขียวกลมกลืนกับใบของเพิ่นอาจจะแนมบ่ชัดเจนปานใดแต่ว่าบางต้นก็ดกนะคะบางต้นก็แทบจะบ่มีหน่วยเลยเนาะค่ะปีนี้บ่รู้ว่าจะเป็นจังใดตอนเพิ่นใหญ่ออกมาเพิ่นจะร่วงเพิ่นจะหล่นบ่เนาะค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า